สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำเมนูผัดสตอ3รสค่ะเพื่อนๆนะคะก็อาจจะเคยเห็นนะคะว่าเมนูสตอเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นแบบผัดเผ็ดอะไรอย่างนี้รสจัดๆใช่ไหมคะวันนี้ค่ะเราก็จะนำมาทำเป็น3รสค่ะก็คือมีครบรสเลยนะคะถ้าอยากรู้นะคะว่าหน้าตาแล้วก็รสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนต้องติดตามชมห้ามพลาดเลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้างส่วนผสมเมนูผัดสตอ3รสเนื้อไก่กุ้งสดสตอพริกแห้งเม็ดใหญ่แช่น้ำให้นิ่มพริกหยวกหอมใหญ่กะปิหอมแดงน้ำตาลปี๊บกระเทียมเกลือค่ะน้ำมะขามเปียกน้ำปลาน้ำเปล่าและน้ำมันพืชค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องแกงนะคะของเมนูผัดสตอ3รสกันก่อนนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวพริกนะคะพริกเม็ดใหญ่นะคะแช่น้ำให้นิ่มแล้วก็เกลือนะคะใส่ลงไปเล็กน้อยหลังจากนั้นนะคะอิงก็จะโขลกค่ะให้พริกของเรานะคะละเอียดก่อนเมื่อพริกนะคะเริ่มละเอียดแล้วนะคะก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะการที่เรานำพริกนะคะมาแช่น้ำให้นิ่มก่อนเนี่ยเพื่อเวลาเรานำมาตำนะคะมันจะได้แบบละเอียดง่ายๆเนาะมันจะได้ไม่แข็งต่อไปเป็นกระเทียมค่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวอิงก็จะตำนะคะให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีก่อนค่ะแล้วตอนนี้นะคะตัวพริกของเรานะคะก็ได้แล้วนะคะอิงก็จะใส่กะปิลงไปนะคะนิดนึงสำหรับกะปินะคะก็เลือกใช้กะปิที่ชนิดดีหน่อยนะคะจะได้มีกลิ่นหอมเมื่อคนพริกที่ตำนะคะกับกะปิเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวตักขึ้นใส่ถ้วยไว้เลยโอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเครื่องแกงของเรานะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปผัดกันเลยค่ะหลังจากที่เราได้โขลกพริกแกงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือการผัดนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะอิงก็ตั้งกระทะเอาไว้นะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะแล้วก็จะรอให้น้ำมันร้อนสักแป๊บหนึ่งนะคะพอน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็ใส่พริกแกงที่เราโขลกเอาไว้ลงไปเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ผัดพริกแกงของเราให้หอมเลยค่ะเมื่อหอมแล้วนะคะเราก็จะมาทำตัวน้ำซอสต่อเลยนะคะก็คือใส่น้ำมะขามเปียกค่ะลงไปน้ำเปล่านะคะน้ำปลาค่ะแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะแล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะสำหรับตัวซอสนะคะเราก็จะชิมนะคะให้ได้3รสนะคะหวานเปรี้ยวเค็มนะคะแล้วก็อาจจะมีแบบเผ็ดเล็กน้อยนะจากเครื่องแกงของเราขั้นตอนนี้ก็สามารถที่จะชิมรสได้ตามใจชอบเลยเมื่อน้ำตาลปี๊บละลายเรียบร้อยเราก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยค่ะเนื้อไก่กุ้งแล้วก็ผัดให้สุกเลยนะคะสำหรับเนื้อไก่นะคะวันนี้อิงเลือกใช้เป็นอกไก่นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆชอบส่วนอื่นๆนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะตอนนี้นะคะตัวเนื้อสัตว์ของเรานะคะก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะอิงก็จะใส่สตอลงไปเลยค่ะแล้วก็พริกหยวกนะคะหอมใหญ่ค่ะสำหรับตัวผักนะคะพวกพริกหยวกหรือว่าหอมใหญ่เงี้ยสามารถที่จะ
เปลี่ยนเป็นผักชนิดอื่นก็ได้นะหรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่แต่สตออย่างเดียวก็ได้เนาะโอเคค่ะเข้ากันเรียบร้อยแล้วปิดไฟเตรียมตัวไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดสตอ3รสนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่รู้ว่าวันหยุดนี้นะคะจะรับประทานอะไรดีนะคะก็เมนูนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูทางเลือกนะคะที่น่าลองกลับไปทำทานมากๆเลยค่ะแถมรสชาติเนี่ยอร่อยมากๆด้วยค่ะสามารถติดตามชมสูตรแล้วก็วิธีการทำอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ